วัสดีค่ะวันนี้ก็กลับมาช่อง Lovely Home อีกแล้วนะคะวันนี้เรามีเมนูเพื่อสุขภาพและช่วยลดน้ำหนักมาฝากกับ4เมนูนะคะด้วยกันนะคะก็คือ4เมนูผัดผักคีโตนะคะสำหรับลดน้ำหนักง่ายทำเองที่บ้านถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะสำหรับก่อนนะแล้วเราฉีดนะคะเพื่อที่จะเอาไปทอดกับน้ำปลานะคะซึ่งเราจะเห็นว่ากะหล่ำปีเนี่ยมันใหญ่มากๆเลยอย่างนี้นะเห็นไหมคะเราจะหักนี่ค่ะเราก็จะดึงในส่วนนั้นนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะต้องไปล้างกะหล่ำปีพวกนี้นะคะให้สะอาดนะคะโดยที่เราจะใช้นะคะเบกกิ้งโซดาในการล้างนะคะค่ะทีนี้นะคะเราจะเปิดน้ำให้แรงนะคะแล้วก็ใส่นะคะเบกกิ้งโซดาค่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดน้ำปลากันนะคะซึ่งเป็นเมนูคีโตนะคะแล้วก็เมนูลดน้ำหนักแบบง่ายๆกันเลยนะคะซึ่งเราจะใช้น้ำปลาปรุงรสคีโตนะคะเดี๋ยวเราล้างกันก่อนให้สะอาดนะคะทีนี้เราจะเริ่มทอดน้ำปลาทอดกันเลยนะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะทั้ง4เมนูค่ะผัดผักคีโตสำหรับลดน้ำหนักที่เรานำมาฝากวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบและลองทำตามดูนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะกุ้งแห้งคีโตมันจะมีแบบบางยี่ห้อนะคะที่เป็นน้อยบางทีเพื่อนๆสามารถทำเองได้นะแต่ไม่รู้นะคะเราจะพักนะคะในส่วนของกะหล่ำปีนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะไปทำในส่วนของกุ้งแห้งกันต่อเดี๋ยวเราจะทอดกุ้งแห้งตั้งไว้นะคะเราทอดกุ้งแห้งนะคะแล้วก็เก็บไว้นะคะในส่วนนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนน้ำมันกันนะคะเพื่อเจียวกระเทียมนะคะทำการเจียวกระเทียมให้หมดเลยนะคะเอาละค่ะพอเจียวพอเหลืองปุ๊บนะคะเราก็จะใช้กะหล่ำปีค่ะที่พักไว้ใส่ลงไปเลยค่ะใส่น้ำซุปนิดหน่อยนะคะใส่น้ำปลาค่ะใส่สารแทนความหวานนะคะหรืออีเลสเตอรอลก็ได้นะคะเอาละค่ะแห้งนะคะที่พักไว้ให้เข้ากันค่ะเดี๋ยวจัดจานเสิร์ฟกันนะคะทำพอเหมาะค่ะประมาณโดยประมาณ1 นิ้วนะคะ
หลังจากนั้นค่ะเรามาสับกระเทียมกันนะคะบุบเลยจ้าหลังจากนั้นเรามาใส่น้ำมันกันค่ะเราจะใช้น้ำมันมะกอกนะคะ1 ช้อนโต๊ะค่ะตามด้วยกระเทียมสับที่สับไว้ตามด้วยหมูสับค่ะผัดรวนหมูสับนะคะพอสุกค่ะหลังจากนั้นใส่บกฉ่อยลงไปค่ะผัดให้บกฉ่อยนั้นสลดนิดนึงนะคะตามด้วยน้ำค่ะตามด้วยน้ำมันหอยคีโตค่ะซีอิ๊วขาวคีโตค่ะผัดอีกสักครู่ให้เข้ากันนะคะผัดเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะน่าทานขนาดไหนค่ะเป็นเมนูง่ายๆประหยัดเงินสำหรับชาวคีโตของเรานะคะเริ่มลงมือกันเลยค่ะงั้นหั่นหอมใหญ่กันค่ะ
หั่นในส่วนของต้นหอมนะคะต้นหอมนะคะเราหั่นเป็นท่อนๆไว้นะคะ หลังจากนั้นเราจะหั่นหมูนะคะอยู่ที่ประมาณ 100-200 กรัมแล้วแต่เราเลยค่ะหลังจากนั้นเราจะใช้กระเทียมนะคะและพริกไทยนะคะตำเข้าด้วยกันนะคะจนละเอียดนะคะประมาณนี้นะคะแล้วก็ไปใส่ในส่วนของน้ำมันมะกอกกันค่ะใส่เครื่องกระเทียมพริกไทยนะคะลงไปผัดพอหอมใส่หมูลงไปค่ะผัดเลยนะคะผัดให้เข้ากันนะคะและใส่น้ำไปนิดหน่อยนะคะหลังจากนั้นค่ะเราก็ใส่ในส่วนของข้าวโพดอ่อนหอมใหญ่นะคะผัดให้เข้ากันนะคะจนหอมใหญ่และข้าวโพดอ่อนสุกนะคะหลังจากนั้นใส่นะคะน้ำมันหอยคีโตไปนะคะตามด้วยซอสปรุงรสคีโตนะคะรวมถึงนะคะผงปรุงรสคีโตชิมรสตามชอบนะคะอาจจะใส่ความหวานนิดหน่อยซึ่งส่วนตัวเนี่ยจะไม่ใส่เลยนะเสร็จเรียบร้อยนะคะทั้ง4เมนูค่ะผัดผักคีโตสำหรับลดน้ำหนักที่เรานำมาฝากวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบและลองทำตามดูนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ